สวัสดีครับน้องๆวันนี้เราก็จะมาพูดกันในวิชาการบัญชีขั้นต้น EP พิเศษนะครับเรื่องทบทวนเนื้อหาหรือว่าประเด็นหลักใน EP 1 ถึง 10นะครับแค่เรามาเอามาสรุปนะว่าประเด็นเนี่ยที่เราพูดกันมา10 EP เนี่ยมันมีประเด็นอะไรบ้างที่สำคัญเนาะไปทีละหัวข้อครับค่อยๆนึกตามไปเนาะแต่ละ EP อันดับแรกก่อนนะครับเราก็ต้องเข้าใจก่อนนะว่าไอ้คำว่าการบัญชีเนี่ยมันคืออะไรถูกไหมความหมายความสำคัญของการบัญชีเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยการบัญชีมันก็เป็นกระบวนการอย่างหนึ่งนะครับในการที่เราเลือกเหตุการณ์จริงหรือว่าตรงข้อมูลเนี่ยเลือกมานะครับแล้วเรามาประมวลผลได้มาเป็นผลลัพธ์ซึ่งผลลัพธ์เนี่ยครับจะเป็นสารสนเทศคือเป็นข้อมูลที่ผ่านการประมวลผลมาแล้วก็จำเป็นในการตัดสินใจไหมครับซึ่งการบัญชีเนี่ยมันจะเป็นกระบวนการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเงินเงินทองพูดง่ายเป็นเรื่องของภาษาเชิงธุรกิจ business language นะครับก็เป็นเชิงนั้นถูกไหมเช่นเราอยากจะรู้ว่ากิจการเราเนี่ยครับมีผลการดำเนินงานในงวดที่ผ่านมายังไงสภาพการเงินเป็นยังไงมีเงินสดพอไหมอะไรเงี้ยเป็นต้นถูกไหมครับทีเนี้ยพอบอกว่าตัดสินใจถูกไหมการบัญชีเนี่ยเราก็เลยจำแนกการบัญชีเนี่ยอาจจะได้เป็น2 กลุ่มใหญ่ๆถูกไหมครับตามประเภทผู้ใช้งานก็คือการบัญชีที่เราจะโฟกัสกันเนี่ยในซีรีส์เนี่ยจะเป็นการบัญชีการเงินซึ่งการบัญชีการเงินเนี่ยจะเป็นการบัญชีที่ทำให้กับบุคคลภายนอกของกิจการใช้เช่นนักลงทุนหน่วยงานรัฐสถาบันการเงินเป็นต้นอย่างเงี้ยนะครับก็คือจะทำให้เขาเนี่ยได้ผลลัพธ์เนี่ยถูกไหมครับผลลัพธ์หรือว่าตัวสารสนเทศเนี่ยเอาไปตัดสินใจเช่นคนจะลงทุนกิจการเราดีไหมหรือควรจะปล่อยกู้ให้เราดีไหมเป็นต้นนะครับซึ่งตรงเนี้ยผลลัพธ์ในทางการบัญชีการเงินเนี่ยจะค่อนข้างฟิกซ์ก็คือจะเป็นงบการเงิน5 งบถูกไหมครับอ่าทีเนี้ยนอกจากนั้นเนี่ยเราก็ต้องรู้อีกเนาะในเรื่องของรูปแบบธุรกิจว่าธุรกิจเนี่ยครับมันมีการจัดประเภทได้ยังไงบ้างถ้าเราจำแนกเกณฑ์ของธุรกิจเนาะอาจจะไม่ได้เป็นการจัดตั้งกับรายได้หลักก็ได้ถ้าการจัดตั้งก็อย่างเช่นอะไรครับอย่างเช่นว่าธุรกิจเป็นเจ้าของคนเดียวเป็นห้างหุ้นส่วนหรือเป็นบริษัทนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะมีผลต่างกันเรื่องของทุนถูกไหมว่าแหล่งที่มาของทุนที่ได้มาจะไม่เหมือนกันขณะที่ถ้าเป็นรายได้หลักหรือว่าเป็นการดำเนินงานเนี่ยก็อาจจะจำแนกได้เป็น3 กลุ่มเหมือนกันเช่นอะไรครับให้บริการซื้อขายและก็ผลิตถูกไหมครับซึ่งตรงเนี้ยข้อต่างที่เน้นเนาะก็คือการจัดตั้งเนี่ยมันจะเป็นได้แค่แบบใดแบบหนึ่งเช่นธุรกิจนี้เป็นห้างหุ้นส่วนก็ต้องห้างหุ้นส่วนไม่ใช่ว่าธุรกิจนี้เป็นทั้งห้างส่วนแล้วก็เป็นทั้งบริษัทถูกไหมครับแต่ถ้าเป็นเรื่องรายได้หลักเนี่ยอาจจะมีมากกว่า1รูปแบบก็ได้เช่นอาจจะทั้งให้บริการเยอะด้วยแล้วก็ซื้อขายเยอะด้วยก็เป็นไปได้ถูกไหมครับทีนี้ต่อมาเนาะก็คือในเรื่องของอะไรครับเรื่องของว่าเนื้อหาภาพรวมที่เราพูดมาทั้งหมดที่ผ่านมาเนี่ยมันจะเป็นเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับวงจรการบัญชีวงจรการบัญชีก็เป็นกระบวนการตั้งแต่เรื่องของข้อมูลถูกไหมครับจนไปถึงตัวสารสนเทศซึ่งสารสนเทศของเราในที่เนี้ยก็จะเป็นงบการเงิน5 งบเราอยากจะรู้ว่าเฮ้ยจากเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงเนี่ยครับกว่าจะเป็นในตัวงบการเงินได้เนี่ยเรามีกระบวนการขั้นตอนยังไงบ้างนะครับแต่ทีเนี้ยเนื่องจากการบัญชีการเงินเนี่ยไอตัวสารสนเทศที่เราทำเนี่ยครับจำได้ไหมว่ามันจะต้องมีกฎเกณฑ์ของเขาถูกไหมว่ามันจะต้องเป็นฟอร์แมตแบบนี้แบบนี้แบบนี้พูดง่ายคือทำตามมาตรฐานการบัญชีนั่นเลยทำให้ทำไมครับตรงเนี้ยเราก็ต้องรู้กับว่าให้ผลลัพธ์ที่เราทำออกมาเนี่ยครับเราต้องการให้ผลลัพธ์เรามีอะไรบ้างและเป็นแบบไหนถูกไหมไม่งั้นเราจะทำออกมาไม่ถูกเลยอารมณ์เหมือนกับอะไรครับอารมณ์เหมือนเป็นโจทย์นะทำอาหารเนาะว่าเฮ้ยฉันต้องการให้อาหารเนี่ยออกมาเป็นแบบมีอะไรครับเมนูแบบนี้แบบนี้แบบนี้ถูกไหมเพราะงั้นเราก็เลยต้องรู้ก่อนว่าเราต้องการให้เป็นเมนูแบบไหนเนาะถึงจะทำได้นั่นแหละครับองค์ประกอบของตัวงบการเงินแต่ละงบเนี่ยมันก็จะมี5 งบถูกไหมที่บอกหลักๆแล้วแต่ละงบครับเขาจะมีรายการเนี่ยเต็มไปหมดเลยข้อมูลเต็มไปหมดแต่ว่าข้อมูลเยอะๆพวกนั้นนะครับในทางบัญชีเราจำแนกได้เป็น5 หมวดหลักถูกไหมครับซึ่งตรงนั้น5 หมวดหลักเนี่ยก็คืออะไรครับหมวด1สินทรัพย์หมวด2หนี้สินหมวด3ส่วนของเจ้าของหมวด4รายได้หมวด5ค่าใช้จ่ายซึ่งทั้ง5 หมวดครับเขาจะมีความเกี่ยวเนื่องกันเนาะอย่างสินทรัพย์เนี่ยสินทรัพย์ก็คือเป็นทรัพยากรเชิงเศรษฐกิจถูกไหมซึ่งตรงนี้มันเป็นสิทธิที่เอาไว้ง่ายว่าเอาตามแบบความเข้าใจง่ายๆเนาะมันจะเป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะใช้ประโยชน์ได้ในอนาคตซึ่งตรงนี้ถือว่าอยู่ภายใต้ควบคุมของเรานะครับทีนี้ตรงสินทรัพย์เนี่ยเช่นอะไรบ้างเงินสดลูกหนี้การค้าสินค้าต่างๆพวกเนี้ยหรือว่าสินทรัพย์เนี่ยมันอาจจะเป็นสินทรัพย์อย่างอื่นเช่นที่ดินอาคารอุปกรณ์พวกเนี้ยคือเราสามารถที่จะใช้ประโยชน์ได้ถูกไหมครับสินทรัพย์เนี่ยแหล่งที่มาเขามี2 แหล่งหลักๆแหล่งแรกก็คือหนี้สินอีกแหล่งหนึ่งก็คือส่วนของเจ้าของคือส่วนของเราเอง
สมมติง่ายๆว่าน้องเอาสินทรัพย์มาลงทุนน้องบอกว่าน้องเอาเงินสดมา 15,000 บาทมาลงทุนเนี่ยแล้วน้องบอกว่า15,000 บาทตรงเนี้ย10,000เนี่ยน้องไปกู้ธนาคารมาแสดงว่าอย่างเงี้ยครับ10,000ตรงนั้นน่ะตรงเนี้ยจะเป็นหนี้สินแล้วถูกไหมเพราะน้องไปกู้ธนาคารมา10,000อีก5,000ที่เหลือตรงนั้นครับจะเป็นของน้องซึ่งตรงนั้นครับส่วนที่เหลือนั่นแหละเขาจะเรียกว่าเป็นส่วนของเจ้าของคือเป็นส่วนของเจ้าของซึ่งตรงเนี้ยถ้าตามนิยามก็คือเป็นส่วนได้เสียคงเหลือของกิจการนะครับหลังจากที่ชำระหนี้สินแล้วเพราะหนี้สินเนี่ยตรงเนี้ยถือเป็นภาระผูกพันถูกไหมที่ต้องชำระสินทรัพย์อ่านั่นเองก็เลยเป็นที่มาของอะไรครับสมการอะไรสมการบัญชีถูกไหมสมการบัญชีเขาบอกว่าอะไรครับเขาบอกว่าสินทรัพย์เท่ากับหนี้สินบวกส่วนของเจ้าของมันก็สอดคล้องกับอะไรครับสอดคล้องกับหลักการที่ว่าแหล่งที่มาของสินทรัพย์มันมี2แหล่งทีนี้ถามว่า2หมวดล่างเนี่ยเกี่ยวยังไงรายได้กับค่าใช้จ่ายครับรายได้เนี่ยก็คือเขาบอกว่าอะไรครับตามนิยามเขาบอกว่ามันเป็นการอะไรครับทำการที่สินทรัพย์เพิ่มขึ้นหรือว่านี่สินลดลงอันทำให้ส่วนเจ้าของเนี่ยเพิ่มขึ้นซึ่งอันนี้พี่ก็เลยยกตัวอย่างง่ายๆว่าสมมุติว่าเราไปกู้เงินมาถูกไหมครับสินทรัพย์เราเพิ่มขึ้นแต่ตรงเนี้ยแหล่งที่มานะครับมันมาจากอะไรมาจากเจ้าหนี้ถูกไหมคือเจ้าหนี้คือธนาคารนั่นเองเพราะงั้นเนี่ยตรงเนี้ยก็เลยเป็นหนี้สินเพราะงั้นตรงเนี้ยถือว่าไม่เป็นถือว่าไม่เป็นรายได้ถูกไหมครับแต่ทางกลับกันถ้าบอกว่าเฮ้ยอันเนี้ยได้เงินสดมา10,000 บาทจากการขายสินค้าแบบเนี้ยครับแสดงว่าอะไรตรงเนี้ยสินทรัพย์ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันไม่ได้มาจากหนี้สินถูกไหมครับถ้าไม่ได้มาจากหนี้สินก็แปลว่ามาจากส่วนเจ้าของคือตรงนี้เป็นส่วนของเราแล้วประมาณนั้นค่าใช้จ่ายก็เหมือนกันคืออะไรครับก็คือตรงนี้มันทำให้อะไรครับสินทรัพย์ลดลงหรือหนี้สินเพิ่มขึ้นถูกไหมทำให้เจ้าส่วนเจ้าของเนี่ยลดลงนั่นเองมันจะตรงข้ามกับรายได้นะครับ แต่ทีเนี้ยค่าใช้จ่ายเนี่ยมันจะมีประเด็นที่แล้วค่าใช้จ่ายต่างสินทรัพย์ยังไงสมมุติว่าเราเอาเงินสดไปซื้อรถยนต์กับเอาเงินสดเนี่ยไปจ่ายค่าสาธารณูปโภคอย่างเงี้ยครับอาจจะมองว่ามันก็คล้ายๆกันนี่นาคือซื้อรถยนต์ทำไมไม่เป็นค่าใช้จ่ายถูกไหมครับซึ่งตรงนี้เป็นประเด็นที่สำคัญนะครับว่าคือว่าสังเกตเนาะรถยนต์เป็นสินทรัพย์เพราะว่ารถยนต์เนี่ยสามารถที่จะให้ประโยชน์ได้ในอนาคตแต่ถ้าเป็นค่าใช้จ่ายเนี่ยเขาไม่ได้ให้ประโยชน์ในอนาคตถูกไหม อย่างค่าสาธารณูปโภคก็แปลว่าเราจ่ายไปเนี่ยก็คือมันหมดประโยชน์แล้วคือมันไม่ได้ใช้ประโยชน์ต่อในอนาคตถูกไหมครับความหมายคือไม่ใช่ว่าเราจ่ายเงิน100 บาทปุ๊บแล้วใช้ประโยชน์ในอนาคตต่อถูกไหมครับแต่ถ้าเป็นรถยนต์เนี้ยโอเคมันใช้ประโยชน์ในอนาคตต่อได้ซึ่งถ้าเป็นค่าใช้จ่ายที่ใช้ประโยชน์ในอนาคตต่อได้เราบอกว่าเฮ้ยเราขอจ่ายไปก่อนนะครับจ่ายก่อนที่จะได้รับบริการอะไรเงี้ยสมมติเนาะถ้าเป็นอย่างนั้นอ่ะมันจะเป็นค่าใช้จ่ายล่วงหน้าถูกไหมครับซึ่งถ้าเป็นค่าใช้จ่ายล่วงหน้าเนี่ยมันจะกลายเป็นอะไรแล้วมันจะกลายเป็นสินทรัพย์ นะครับเพราะนั้นนี่คือคีย์เวิร์ดเนาะที่แยกระหว่างสินทรัพย์กับค่าใช้จ่ายแล้วทีเนี้ยครับตรงเนี้ยเห็นไหมที่พี่แบ่งกลุ่มว่ากลุ่มแถวบนเนี่ยเป็นบัญชีถาวรแถวล่างเป็นชั่วคราวอย่างแถวบนเนี่ยครับถาวรหมายความว่าพอจบงวดหนึ่งปุ๊บงวดต่อๆไปก็ต้องมีพวกนี้ต่อไปถูกไหมครับอย่างเช่นสมมติสินทรัพย์อย่างเงี้ยเงินสดมี10,000 บาทไม่ใช่ว่าพอจบงวดปุ๊บ10,000 บาทมันหายไปถูกไหมครับมันก็ต้องยังต้องอยู่ถูกไหมซึ่งตรงเนี้ยไอ้ถาวรกับชั่วคราวเนี่ยที่ต้องจำแนกเนี่ยเพราะมันจะมีผลต่อด้วย ในเรื่องของวงจรการบัญชีเห็นไหมครับตรงเนี้ยเป็นที่มาว่าทำไมเราต้องรู้นะว่าผังบัญชี5 หมวดอะแต่ละหมวดเป็นยังไงก่อนเพราะไม่งั้นเนี่ยวงจรการบัญชีเราจะอาจจะทำได้แต่ว่าอาจจะไม่ได้มีความเข้าใจเหตุผลของมันจริงๆนักว่าทำไมถึงทำแบบนี้นะครับแต่ถ้าชั่วคราวเนี่ยมันจะเป็นบัญชีสำหรับงวดก็คือรายได้ค่าใช้จ่ายเนี่ยเป็นของงวดนั้นเช่นงวดเนี้ยในงวด1 เดือนเนี้ยมีรายได้อย่างนี้ค่าใช้จ่ายอย่างนี้แล้วพอจบงวดปุ๊บมันก็ตัดจบไปเลยถูกไหมครับก็คืองวดหน้าก็ไม่เกี่ยวแล้วก็มาเริ่มนับหนึ่งใหม่ เพราะงั้นนี่คือข้อแตกต่างเนาะระหว่างชั่วคราวกับถาวรโอเคทีนี้พอรู้ผังบัญชี5 หมวดเนี่ยครับต่อมาเนี่ยเราก็ต้องเอารายการพวกนี้ครับไปใส่ในงบการเงินถูกไหมเพราะต้องรู้จักงบการเงินว่ามีอะไรบ้างซึ่งหลักๆเนี่ยมันจะมี5 งบหรือเรียกว่า4+1ก็ได้นะครับงบแรกคืองบฐานะการเงินถูกไหมงบเนี่ยจะมี3อย่างก็คือหมวด1 2 3สินทรัพย์หนี้สินแล้วก็ทุนอันเนี้ยนะครับก็จะเป็นงบที่บอกของสินทรัพย์แล้วก็แหล่งที่มาของสินทรัพย์ว่ามาจากหนี้กับทุนอย่างไรบ้างเนาะ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีผลในการตัดสินใจต่างๆมากมายเช่นอะไรครับเรื่องสภาพคล่องไว้สินทรัพย์มีพอที่ชำระหนี้สินไหมหรือว่าเรื่องความเสี่ยงว่าหนี้สินมันมากกว่าทุนมากไหมอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับซึ่งไม่ว่าเราจะจัดหาสินทรัพย์จากหนี้สินหรือทุนเนี่ยทุกแบบก็มีข้อดีข้อเสียเนาะแต่เราต้องจัดตรงนี้ครับให้อยู่ในระดับที่ optimal ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวพอเราเรียนวิชาพวกการเงินอะไรเงี้ยเราก็จะได้เรียนตรงนี้มากขึ้นนะครับแล้วงบนี้มีหมวด1 2 3เนาะขณะที่งบกำไรขาดทุนเนี่ยเอากำไรขาดทุนก่อนเนาะไม่ต้องเบ็ดเสร็จ ตรงเนี้ยก็คือตรงตัวเลยมันเขาจะมีรายได้กับค่าใช้จ่ายใช่ไหมครับรายได้ทั้งหมดลบค่าใช้จ่ายทั้งหมดก็ได้เป็นกำไรสุทธินะครับอันนี้สำหรับงบกำไรทุนเฉยๆนะไม่มีคำว่าเบ็ดเสร็จถ้าเบ็ดเสร็จเนี่ยมันจะมีในเรื่องของ
กำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จอื่นซึ่งตรงนั้นเนี่ยเราไม่ได้โฟกัสนักในวิชานี้นะครับซึ่งข้อต่างระหว่างงบ1กับงบ2ในสังเกตเนาะฐานะการเงินเนี่ยเป็นงบที่อะไรครับมีแต่บัญชีถาวรถูกไหมซึ่งตรงเนี้ยก็จะบอกณวันใดวันหนึ่งว่าเฮ้ยณจุดเนี้ยอารมณ์เหมือนเป็นภาพถ่ายนะครับแต่ถ้าเป็นงบกำไรขาดทุนเนี่ยจะเป็นงบสำหรับงวดนั้นถูกไหมเพราะเขามีงบเนี่ยเขามีรายได้กับค่าใช้จ่ายมันจะมีแต่บัญชีชั่วคราวทั้งนั้นเลยจะบอกผลการดำเนินงานในงวดที่ผ่านมานะครับขณะที่งบการเปลี่ยนแปลงส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยหรือส่วนของเจ้าของก็ดีเนี่ย ตรงนี้ที่เป็นส่วนของผู้ถือหุ้นแสดงว่าเป็นของอะไรครับ เป็นของบริษัทถูกไหมนี่ไงที่พี่บอกตอนต้นไปถูกไหมครับว่าถ้าเป็นธุรกิจที่จัดตั้งต่างกันนะในเรื่องของหมวด3เนี่ยหมวดของทุนเนี่ยจะแตกต่างกัน ถ้าเป็นบริษัทเนี่ยหมวด3ก็จะเป็นส่วนของผู้ถือหุ้นอันนี้ก็จะตรงตัวเลยครับคือจะบอกว่าเฮ้ยในงวดหนึ่งเนี่ยมีรายการอะไรบ้างที่ทำให้ส่วนของผู้ถือหุ้นเปลี่ยนแปลงไปเพิ่มขึ้นลดลงเนี่ยครับเช่นมีกำไรมากขึ้นมีการแจกปันผลอย่างเงี้ยเป็นต้นหรือออกหุ้นเพิ่มอะไรเงี้ยถูกไหมอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการเปลี่ยนแปลงส่วนผู้ถือหุ้นนะครับซึ่งอันนี้ก็เหมือนกับอันที่2ตรงที่ว่าเป็นงบประจำงวดนะครับจบเป็นงวดไปแต่มันไม่ใช่ว่าเดี๋ยวน้องจะสับสนเนาะอันนี้เป็นงวดคือหมายถึงว่าบอกรายได้ค่าใช้จ่ายถูกไหมครับกำไรทุนเบ็ดเสร็จแต่ถ้างบการเปลี่ยนแปลงส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยอันเนี้ยจะบอกว่ามันมีรายการอะไรบ้างที่ทำให้ส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปนะครับทีนี้งบต่อมาครับคืองบกระแสเงินสดอันนี้จะเป็นงบที่บ่งบอกว่าเงินสดนะครับไหลเข้าไหลออกจากกิจกรรมอะไรบ้างประเภทไหนบ้างเนาะเพราะบางหลายๆครั้งเนี่ยถึงกิจการจะมีกำไรก็ไม่ได้แปลว่าเงินสดจะดีถูกไหมครับบางทีกำไรดีมันแปลว่าอะไรครับขายเยอะแต่ยังเก็บเงินไม่ได้เงี้ยคือขายแล้วแต่ยังไม่เก็บเงินเนี่ยมันก็ถือเป็นรายได้เลยไหมครับเพราะตรงเนี้ยเราจะมาหากันว่าเงินสดเราเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปเพราะกิจกรรมอะไรบ้างนะครับแล้วก็สุดท้ายคือหมายเหตุประกอบงบเนาะตรงนี้จะเป็นตัวที่อธิบายนะครับซัพพอร์เตอร์ของ4งบข้างบนรวมถึงเรื่องรายละเอียดต่างๆที่ตามมาตรฐานกำหนดให้เปิดเผยต่อสาธารณะนะครับอันนี้เป็นงบการเงินแบบคร่าวๆเนาะทีนี้พอเรารู้เอาท์พุตแล้วถูกไหมครับที่เหลือเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของวงจรการบัญชีและว่าเราต้องทำอะไรบ้างเนาะใช่ไหมหลักๆเลยที่ต้องรู้เนี่ยก็คือเราจะต้องรู้จักรายการค้าของซึ่งรายการค้าเนี่ยมันก็เป็นรายการที่พี่บอกเมื่อกี้เนี่ยมันคือรายการที่จะทำให้ตัวสมการบัญชีครับเปลี่ยนแปลงเอาง่ายๆเลยคีย์เวิร์ดง่ายๆคือสมการบัญชีสินทรัพย์ถ้าเกิดหนี้สินบวกทุนถูกไหมครับรายการค้าคือรายการที่ทำให้ไอ้ตัวเลขนั้นมันเปลี่ยนแปลงไปทุกกรณีบางกรณีอาจจะเป็นกรณีที่สินทรัพย์ก็เท่าเดิมนี่นาเช่นสมมุติว่าซื้อรถยนต์เป็นเงินสดอย่างเงี้ยสินทรัพย์เท่าเดิมถูกไหมครับสินทรัพย์รวมแต่ไปดูไส้ในไม่เหมือนเดิมเพราะว่าเงินสดเราลดลงถูกไหมรถยนต์เพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยก็ถือเป็นรายการค้าเหมือนกันนะครับแล้วพอเราวิเคราะห์รายการค้าพวกเนี้ยรายการค้าคือรายการที่ส่งผลต่ออะไรครับต่อฐานะการเงินของกิจการถูกไหมก็จะนำพามาที่การบันทึกบัญชีแล้วซึ่งการบันทึกบัญชีเราใช้หลักการบัญชีคู่ถูกไหมครับก็คือเดบิตเครดิตถูกไหมอันนี้จำได้ไหมเดบิตเครดิตตรงนี้ครับอันนี้เป็นหลักการที่เราต้องติดตัวอยู่ตลอดเนาะถ้าฝั่งเดบิตเนี่ยจะเป็นกรณีที่สินทรัพย์หรือค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นถ้าเป็นฝั่งเครดิตจะเป็นอะไรครับอีก3หมวดที่เหลือหนี้ทุนรายได้ซึ่งถ้ามันลดลงเป็นไงครับลดลงก็ให้กับค่างานสมมติสินทรัพย์ลดลงปุ๊บก็เปลี่ยนเป็นเครดิตสินทรัพย์แค่นั้นเองนะครับซึ่งรายการนี้เวลาเราบันทึกบัญชีเนี่ยครับเดบิตเครดิตเนี่ยเราสังเกตได้ง่ายก็คือสมการบัญชีต้องดุลเช่นสมมุติข้างนี้เพิ่ม100ข้างนี้ก็ต้องสักอย่างหนึ่งไงก็ได้ให้สุดท้ายแล้วเบ็ดเสร็จเนี่ยเพิ่ม100เหมือนกันนะครับซึ่งตรงการบันทึกบัญชีเราก็ได้ทำอย่างละเอียดไปแล้วเนาะ EP 4นะครับทีเนี้ยพอเราบันทึกบัญชีเสร็จปุ๊บครับมันจะต้องมีการผ่านรายการไปบัญชีแยกประเภททั่วไปคือยังไงก็คืออย่างนี้ครับรายการที่บันทึกพวกนี้ใช่ไหมเราจะต้องเนี่ยตัวอย่างง่ายๆไปดำบันทึกบัญชีแบบนี้เนาะอย่างเช่นสมมุติซื้ออุปกรณ์เงินสดเดบิตอุปกรณ์เครดิตเงินสดอันนี้ตรงตัวเวลาผ่านไปแยกประเภทนะครับแยกประเภทเป็นแบบนี้มันจะมีหลายแบบแต่แบบที่นิยมใช้ในแบบตัว T นะตัว T ก็คือตรงนี้อย่างเช่นสมมุติบัญชีเงินสดเนี่ยครับเราก็สร้างตัว T ขึ้นมาด้านซ้ายเป็นด้านเดบิตด้านขวาเป็นด้านเครดิตอย่างเงินสดอยู่เดบิตถูกไหมมียอดยกมาทำไมถึงมียกมาได้ก็เพราะเงินสดเป็นบัญชีถาวรใช่ไหมครับแล้วเราก็แค่บันทึกดูนะครับว่ารายการอะไรที่ทำให้เงินสดมันเพิ่มขึ้นอะไรที่ทำให้เงินสดลดลงคือตรงนี้ครับให้น้องมองง่ายว่าแยกประเภทเนี่ยมันก็เหมือนเป็นการบวกลบเลขนั่นแหละถูกไหมครับพี่เนี่ยว่าแทนที่จะมาตั้งว่า100สมมติเงินสดต้องได้100เนาะต่อมาเพิ่ม50
ต่อมาลด20เราตั้งแบบนี้แทนตั้งเป็นตัว t แทนแล้วก็ตั้งเนี้ย150 20แบบนี้แทนแค่นั้นเองครับในหลักการแยกประเภทเนาะเพื่อที่จะได้หายอดนะครับยอดผลต่างว่าเฮ้ยแต่ละบัญชีมียอดเท่าไหร่ถูกไหมแล้วเราก็ทำอะไรต่อพอได้ตรงนี้ปุ๊บเราก็เลยไปทำงบทดลองเขาเรียกงบทดลองก่อนปรับปรุงเพื่อดูซิว่าผลรวมด้านเดบิตกับเครดิตเนี่ยมันเท่ากันหรือเปล่าถูกไหมครับแต่ทีนี้ว่ารายการเนี่ยครับบางครั้งเนี่ยเราต้องพึงระลึกว่าตรงนี้ครับเราจะต้องทำการบัญชีเนี่ยตามเกณฑ์คงค้างเนาะคือมีงบเดียวที่เราไม่ต้องทำตามเกณฑ์คงค้างก็คืองบกระแสเงินสดเกณฑ์คงค้างคืออะไรเกณฑ์คงค้างเนี่ยจะเป็นเกณฑ์ที่ทำไมครับเกณฑ์ที่ไม่สนใจว่าเงินสดเนี่ยไหลเข้าหรือไหลออกหรือเปล่าสนแค่ว่ามีรายได้ค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นจริงๆเช่นสมมุติบางกรณีเราขายสินค้าไปแล้วแต่เรายังขออภัยครับสมมุติว่าเรายังไม่ได้ให้บริการเขาแต่รับเงินล่วงหน้ามาก่อนนี่ตัวอย่างนะครับอย่างเงี้ยถือว่าอะไรครับตัวขออภัยตรงนี้ยกตัวอย่างไม่ดีเอ่ออ่ะตัวอย่างนี้สมมุติว่าเรามีค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายเขาแต่เรายังไม่จ่ายก็เกิดเป็นอะไรครับตรงเนี้ยถ้ายังไม่จ่ายเนี่ยมันจะกลายเป็นค่าใช้จ่ายค้างจ่ายคือเป็นหนี้สินซึ่งถึงแม้ว่าเงินสดเราจะยังไม่ไหลออกแต่ณตอนนั้นน่ะค่าใช้จ่ายมันเกิดขึ้นแล้วถูกไหมครับอันนี้เป็นตัวอย่างง่ายเนาะก็คือถ้าเป็นเกณฑ์เงินสดเนี่ยเราจะไม่สนใจถูกไหมเราจะบันทึกก็ต่อเมื่อมันมีเงินสดไหลเข้าหรือออกแต่พอมีเกณฑ์ค้างปุ๊บเนี่ยเราจะต้องบันทึกเสมอบันทึกบัญชีเสมอเมื่อมันมีค่าใช้จ่ายรายได้เกิดขึ้นถูกไหมครับซึ่งในรายการปรับปรุงในตรงนี้เราก็เลยเรียกรายการปรับปรุงว่ารายการค้าเนี่ยมันจะมีหลายรายการที่ต้องมีการปรับปรุงในวันสิ้นงวดตัวอย่างที่เรายกมาเนี่ยอย่างเช่นอะไรครับพวกค่าใช้จ่ายล่วงหน้าคืออะไรครับก็คือจ่ายไปก่อนถูกไหมโดยที่ยังไม่ได้รับบริการหรือสินค้าซึ่งตรงนี้จะเป็นสินทรัพย์ถูกไหมครับคือมีสิทธิ์ที่จะได้รับบริการในอนาคตถูกไหมรายได้ครั้งรับรายได้ล่วงหน้าค่าใช้จ่ายครั้งจ่ายวัสดุสิ้นเปลืองใช้ไปพวกนี้นะครับหรือจะเป็นบางรายการที่เป็นตัวอะไรครับรายการที่ปรับมูลค่าสินทรัพย์เช่นค่าเผื่อกันด้วยค่าลูกหนี้การค้าค่าสินสะสมเหล่านี้นะครับจะเป็นรายการที่ถึงแม้สินทรัพย์เนี่ยโอเคเงินสดไม่ได้ไหลออกก็จริงถูกไหมแต่ตรงเนี้ยมันเกิดค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นเพราะว่าเราจะปรับมูลค่าสินทรัพย์ให้มันเป็นตามที่มันสมควรจะเป็นอย่างเช่นอาคารอย่างเงี้ยครับมันก็จะมีค่าเสื่อมของมันถูกไหมเพราะงั้นตรงเนี้ยมันก็เลยต้องมีค่าใช้จ่ายเป็นค่าเสื่อมโดยค่าเสื่อมมันจะมาคู่กับค่าเสื่อมสะสมจำได้ไหมครับอย่างถ้าเป็นลูกหนี้อย่างเงี้ยอาจจะมีค่าเผื่อด้วยค่าเช่นกรณีที่ว่าลูกหนี้เราตั้งไว้ก่อนว่าเฮ้ยคาดว่าจะเก็บเงินไม่ได้เนี่ยกี่บาทนะครับตรงเนี้ยเราก็ไปดูได้นะใน EP 5ว่าแต่ละรายการเนี่ยมันมีวิธีทำยังไงนะครับเพราะรายการพวกนี้จริงแค่ตัวอย่างเบื้องต้นเนาะจริงยังมีอีกมากมายเลยรายการปรับปรุงบัญชีแล้วพอเราบันทึกรายการปรับปรุงเสร็จแล้วนะครับในวันสิ้นงวดเนาะเราก็เหมือนเดิมผ่านไปบัญชีแยกประเภทเหมือนเมื่อกี้นี้เพื่อจะหายอดคงเหลือถูกไหมแล้วก็ทำเป็นงบทดลองอันนี้จะเป็นหลังปรับปรุงและมันก็จะได้ยอดใหม่ขึ้นมานะครับยอดก็จะไม่เหมือนเมื่อกี้เพราะมีการปรับปรุงแล้วทีนี้พอเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องมาปิดบัญชีนะครับปิดบัญชีนี่ไม่ใช่แบบเหมือนเช็คบิลอย่างนั้นเนาะปิดบัญชีก็หมายถึงว่าปิดตรงนี้ปิดยังไงจะปิดบัญชีชั่วคราวครับก็คือปิดรายได้ค่าใช้จ่ายเนี่ยปิดไปไหนล่ะปิดไปที่กำไรสะสมเพราะตรงนี้เป็นบัญชีสำหรับประจำงวดถูกไหมปิดไปที่กำไรสะสมเพื่อที่จะหาผลการดำเนินงานในงวดนั้นๆเพราะรายได้ค่าใช้จ่ายที่บอกแล้วพองวดหน้าเนี่ยเขาจะไม่อยู่แล้วถูกไหมก็จะจบไปแต่ตัวสินทรัพย์หนี้สินทุนเนี่ย3หมวดนี้เราไม่ต้องปิดบัญชีถูกไหมเพราะเขาเป็นบัญชีถาวรแต่ต้องหายอดคงเหลือของ3หมวดนี้สินทรัพย์หนี้สินทุนซึ่งตรงนี้ครับยอดคงเหลือเนี่ยพอไปงวดหน้าเนี่ยก็จะกลายเป็นยอดยกมาของงวดหน้าใช่ไหมครับตรงนี้เนาะแล้วปิดบัญชีปุ๊บเนี่ยที่เหลือก็ไม่มีอะไรปิดบัญชีก็เหมือนเดิมจริงๆมันต้องผ่านไปแยกประเภทด้วยเนาะแล้วก็ไปทำงบทดลองหลังปิดบัญชีซึ่งถ้าเป็นงบทดลองหลังปิดบัญชีเนี่ยตรงอะไรครับรายได้ค่าใช้จ่ายจะหายไปแล้วถูกไหมเพราะเราปิดไปแล้วปิดเข้าไปที่อะไรครับกำไรสะสมแล้วก็ไปออกงบการเงินได้ซึ่งงบการเงินเนี่ยครับอย่างที่บอกเนาะถ้าเป็นทบทวนเหมือนเมื่อกี้นี้งบฐานะการเงินก็คือเอาตรงงบทดลองเนี่ยมาได้เลยนะครับถ้ามันไม่มีอะไรผิดพลาดเนาะงบกำไรทุนเนี่ยตรงเนี้ยต้องดูเลยว่าเป็นธุรกิจแบบไหนถูกไหมครับงบกำไรทุนเนี่ยมันอาจจะทำได้หลายแบบขั้นเดียวก็คืออะไรครับรายได้ค่าใช้จ่ายรวมกันไปเลยไม่ต้องคิดอะไรมากถูกไหมครับแต่ถ้าเป็นแบบหลายขั้นเนี่ยอันเนี้ยถ้าเป็นธุรกิจบริการเนี่ยบรรทัดแรกให้ขึ้นด้วยอะไรครับให้ขึ้นด้วยรายได้หลักคือรายได้ค่าบริการแล้วก็หักอะไรหักตัวต้นทุนค่าบริการแต่หลายกรณีที่บอกแล้วว่า
บางครั้งในต้นทุนค่าบริการมันหาลำบากใช่ไหมเพราะมันค่อนข้างจะไปฝังอยู่ในค่าใช้จ่ายดำเนินงานก็เลยข้ามไปเลยมาที่ค่าใช้จ่ายดำเนินงานนะครับได้เป็นกำไรเนาะจากการดำเนินงานแล้วก็มีขั้นตอนต่างๆตึ๊ดๆๆหลายขั้นซึ่งตรงหลายขั้นนะครับตรงนี้เขาเรียกเป็นงบกำไรจากทุนแบบหลายขั้นคือเป็น multiple steps นะครับตรงนี้มันจะช่วยให้เราทราบเลยว่ากำไรแต่ละบรรทัดน่ะนะครับหรือว่า performance ในแต่ละด้านน่ะเป็นยังไงเนาะจะได้ดูว่าเฮ้ยตรงไหนที่มันมีปัญหานะครับทีเนี้ยต่อมาเนี่ยครับเมื่อกี้นี่คือธุรกิจบริการเป็นหลักถูกไหมครับแต่ถ้าเป็นซื้อขายเนี่ยหลักการก็เหมือนเดิมเลยไม่ได้เปลี่ยนแต่แค่ว่าซื้อขายเนี่ยเขาจะมี core assets ก็คือตัวสินค้าคงเหลือถูกไหมครับตรงเนี้ยเราต้องเข้าใจก่อนว่าคำว่าต้นทุนของสินค้าคงเหลือเนี่ยอันนี้เป็นคีย์เวิร์ดเนาะต้นทุนเนี่ยก็คือต้นทุนเนี่ยหลักๆเนี่ยมันจะมีหลายตัวถูกไหมแต่ถ้าเป็นซื้อขายได้แปลว่าเขาแค่ซื้อมาแล้วก็เอามาขายโดยที่เขาไม่ได้มาผลิตเพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะโฟกัสที่ต้นทุนในการได้มาหลักๆในที่มันฮิตเนี่ยมันจะมี2ตัวหลักก็คือราคาตัวสินค้าเลยกับไอตัวอะไรครับค่าขนส่งเมื่อซื้อถูกไหมครับอันนี้จะเป็นตัวต้นทุนหลักของสินค้าเนาะที่เราพูดกันแล้วทีเนี้ยสินค้าเนี่ยเราก็ต้องทราบว่าโอเควงจรเนี่ยพอเรามาอยู่ในธุรกิจประเภทนี้ปุ๊บครับวงจรเนี่ยมันจะมีวงจรซื้อวงจรขายถูกไหมซื้อเป็นเงินเชื่อหรือเงินสดก็ได้ทำไมเป็นซื้อเป็นเงินเชื่อบอกไปแล้วเพราะว่าอะไรครับซื้อเป็นเงินเชื่อเนี่ยจะเพิ่มแรงจูงใจในการซื้อถูกไหมแต่ในทางกลับกันเพิ่มแรงจูงใจในการซื้อแล้วเนี่ยอย่าลืมให้เขามาจ่ายเงินด้วยถูกไหมครับคือมันจะมีส่วนลดถ้าส่วนลดการค้าเนี่ยคืออะไรครับเพิ่มแรงจูงใจในการซื้อเนาะเพราะลดหน้าป้ายวันนั้นเลยถ้าส่วนลดเงินสดทำให้เขาเนี่ยอยากมาจ่ายเงินเร็วขึ้นเพราะถ้าเขามาจ่ายเงินเร็วๆภายในกำหนดเขาจะได้ส่วนลดถูกไหมครับอ่าทีเนี้ยตรงนี้ก็จะเป็นปีกย่อยนะต่างๆนานาไอ้ฝั่งของค่าใช้จ่ายครับที่ต้องทราบก็คือถ้าเป็นธุรกิจประเภทนี้ค่าใช้จ่ายมันมี2กลุ่มใหญ่ๆเนาะก็คือต้นทุนขายกับค่าใช้จ่ายการขายและบริหารต้นทุนขายเนี่ยคีย์เวิร์ดหลักคืออะไรครับมันจะเกี่ยวกับตัวต้นทุนสินค้าคงเหลือนั่นแหละนะครับแต่ถ้าเป็นค่าใช้จ่ายการขายบริหารตรงนี้มันจะไม่เกี่ยวกับตัวสินค้าหรือไม่เกี่ยวกับตัว product แล้วเนาะทีนี้นอกจากนั้นเนี่ยเราก็ต้องรู้ก่อนว่าระบบบันทึกบัญชีครับของสินค้าคงเหลือเนี่ยมันมี2แบบถูกไหมก็คือแบบต่อเนื่องเป็น perpetual หรือแบบสิ้นงวดคือเป็น periodic ซึ่ง2แบบนี้คีย์เวิร์ดหลักๆที่ต่างกันคืออะไรครับถ้าเป็นแบบต่อเนื่องเนาะทุกครั้งที่มีสินค้าไหลเข้าไหลออกในที่มันทำให้สินค้าไหลเข้าไหลออกเนี่ยหรือทำให้มันกระทบตัวต้นทุนนะครับเราจะบันทึกไปที่ตัวสินค้าคงเหลือเลยเช่นถ้าทำให้สินค้าคงเหลือเพิ่มขึ้นก็ทำไมครับก็เดบิตถูกไหมแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่สินค้าคงเหลือลดลงหรืออย่างเช่นสินค้าคงเหลือเนี่ยเอาไปขายแล้วก็คือตัดเป็นค่าใช้จ่ายไปเราก็เครดิตสินค้าคงเหลือไปเลยแต่ถ้าเป็นสิ้นงวดเนี่ยเราจะไม่ทำอะไรสินค้าเลยไม่ทำอะไรเลยความหมายไปถึงว่าในแง่ของการบันทึกบัญชีนะครับเราจะไม่บันทึกตัวสินค้าคงเหลือแต่บันทึกบัญชีเป็นชื่อตรงนั้นเลยเช่นซื้อก็บันทึกว่าซื้อส่วนลดก็บันทึกส่วนลดโดยที่ไม่ต้องมานั่งสนใจว่าตรงนี้มันเกี่ยวกับสินค้าหรือเปล่านะครับแล้วตอนสิ้นงวดนะครับเราก็ต้องมาปิดบัญชีซึ่งตัวปิดบัญชีเนี่ยถ้าแบบต่อเนื่องมันจะง่ายกว่าถูกไหมเพราะเราหาต้นทุนขายมันตลอดอยู่แล้วแต่ถ้าเป็นแบบสิ้นงวดเนี่ยเราต้องมากระทบหาต้นทุนขายเพิ่มซึ่งตรงนี้ครับต้นทุนขายในอย่างที่บอกเนาะมันก็ใช้หลักการที่พูดกันไปแล้วใน EP ที่8ใช่ไหมครับหน้านี้เนาะเนี่ยหน้าเนี้ยเอามากระทบไปกระทบมาก็จะได้เป็นต้นทุนขายออกมานะครับทีนี้อย่าลืมว่าสินค้าเนี่ยนอกจากนั้นเนี่ยมันอาจจะมีสินค้าที่ซื้อมาเนี่ยแต่ล็อตไม่ได้จะเป็นว่าราคาต้องเท่ากันถูกไหมครับถ้าแต่ล็อตราคาไม่เท่ากันเช่นล็อตนี้ซื้อมา12 บาทล็อตนี้10 บาทนี่ครับเราจะมากำหนดราคาทุนยังไงมันก็มีได้หลากหลายวิธีถูกไหมครับหลากหลายวิธีก็คือเช่นพวกอะไรบ้างหลักๆที่เราใช้ได้เนี่ยใช้ย้ำว่าใช้ได้เนาะในไทยเงี้ยก็จะมีอะไรครับวิธีถั่วเฉลี่ยวิธีไฟโฟหรือว่าวิธี specific ซึ่งตรงเนี้ยข้อควรระวังก็คือถ้าการบันทึกบัญชีนะครับสมมุติว่าเราใช้วิธีถั่วเฉลี่ยเนี่ยถั่วเฉลี่ยระหว่าง perpetual กับ periodic จะได้ผลลัพธ์ออกมาไม่เหมือนกันถูกไหมเพราะเขาคิดคนละแบบกันถ้าเป็น perpetual เขาจะคิดแบบเฉลี่ยไปเรื่อยๆทุกครั้งที่มีการซื้อเฉลี่ยใหม่ตลอดแต่ถ้าเป็นแบบ periodic เขาจะเฉลี่ยตอนปลายงวดทีเดียวเลยเนาะขณะที่วิธี FIFO เนี่ยกับ specific เนี่ยโอเคนี้ไม่มีผลอะไรได้คำตอบเหมือนกันไม่ว่าจะเป็น perpetual หรือ periodic ส่วน LIFO อย่างที่บอกนะเมืองไทยไม่ให้ใช้แล้วยกเว้นในบางประเทศที่ใช้ gap เช่น US อย่างเงี้ยอเมริกาอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับวิธีการคำนวณตรงนี้ไม่มีอะไรมากตรงนี้ลองไปดู EP 9ได้นะครับตรงนี้ไม่ยาวแล้วทีเนี้ยสุดท้ายเนี่ยคีย์อีกตัวที่สำคัญเนี่ยของกิจการตรงนี้ที่มันแตกต่างจากกิจการให้บริการคือเลยครับงบกำไรขาดทุนถูกไหมเพราะว่างบกำไรขาดทุนเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเป็นอะไรครับ
บรรทัดแรกเนี่ยจะเป็นรายได้ค่าขายแทนแล้วก็มันจะมียอดตัวปรับยอดอีกถูกไหมครับปรับยอดให้มันเป็นรายได้ค่าขายสุดปรับยอดให้มันเป็นรายได้ค่าขายสุทธิแล้วก็ไปหักตัวต้นทุนขายซึ่งตรงเนี้ยเราจะต้องทำมาตามเดิมเลยครับก็คือเข้าวงจรการบัญชีของเราเมื่อกี้นี่แหละนะครับตั้งแต่เรื่องของการบันทึกรายการปรับปรุงรายการนู่นนั่นตืดๆๆออกมานะครับแล้วก็มาปิดบัญชีเนาะซึ่งปิดบัญชีอย่างที่บอกแล้วถ้าปิดแบบที่เราทำไป EP ที่10อ่ะมันจะช่วยแบ่งเบาภาระเราในการที่จะมาทำงบกำไรทุนตรงนี้ถูกไหมครับแต่แค่จะ break down ให้ดูว่าถ้าเป็นงบกำไรทุนแบบซื้อขายเนี่ยมันจะเป็นหน้าตาประมาณนี้ถูกไหมแบบหลายขั้นอะซึ่งตรงเนี้ยพอรู้ตรงนี้ครับเราก็จะสามารถที่จะไปศึกษาต่อเพิ่มเติมได้เนาะในอย่างบางบทที่น่าสนใจเช่นวิชาอื่นเช่นเรื่องของการวิเคราะห์งบการเงินเพราะส่วนมากครับเขาจะใช้เรื่องโมเดลของธุรกิจประเภทเนี้ยเป็นโมเดลในการวิเคราะห์งบการเงินเนาะซึ่งเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์คลิปไว้ด้านล่างนะครับสำหรับเผื่อใครสนใจศึกษาเพิ่มเผื่อใครสนใจดูเพิ่มเติมนะครับเอาล่ะอันนี้ก็เป็นทบทวนคร่าวๆเนาะของ10 EP ถึงแม้อาจจะดูเหมือนแค่มานั่งพูดแบบนิดๆหน่อยเนาะแต่ตรงเนี้ยเพราะว่าสิ่งหลักที่เราได้พูดกันไป10 EP เนี่ยเราได้พูดกันไปหมดแล้วใช่ไหมครับน้องซึ่งแต่ละ EP เนี่ยพี่จะมีทำสรุปไว้อยู่แล้วแหละทำสรุปไปถึงว่าไอ้ตรงไทม์สล็อตที่เป็นพูดสรุปสาระของแต่ละ EP อยู่แล้วนะครับถ้าใครสนใจเนาะก็ลองไปทบทวนตรงนั้นดูเพิ่มเติมได้อันนี้ก็จะเป็นการทบทวนคร่าวๆว่าถ้าเราสามารถที่จะคิดตามทันหมดเลยเนี่ยตรงนี้ก็แปลว่าโอเค10 EP เนี่ยเราน่าจะเข้าใจดีหมดแล้วนะครับไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าเกิดว่าตรงไหนยังลืมไปแล้วก็อาจจะไปทบทวนเพิ่มเติมได้นะครับเอาล่ะครับก็หวังว่าซีรีส์การบัญชีต้นนี้เนาะจะเป็นประโยชน์นะครับต่อน้องทุกคนนะครับรวมถึงทุกท่านที่สนใจไม่มากก็น้อยก็เป็นซีรีส์ที่เราตั้งใจทำมากเลยนะครับเพราะจากตอนส่วนตัวที่อย่างที่พี่เคยบอกนะว่าเราก็เคยแบบไม่ได้วิชานี้มาก่อนนะครับแล้วก็พอมาได้เนี่ยแล้วก็อยากจะนำสิ่งที่ได้เนาะมาแชร์ให้ในมุมมองของเราเองผ่านแบบประสบการณ์ตัวเองนะครับซึ่งตรงนี้ก็มีผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามช่อง J Boost Boy ต่อด้วยครับเดี๋ยวอนาคตก็จะมีคลิปต่อเรื่อยๆเนาะในอนาคตแล้วก็เหมือนเดิมนะครับใครมีสงสัยก็สามารถที่จะคอมเมนต์ติชมมาด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับและขอปิดจบซีรีส์การบัญชีต้นในตอนนี้ไว้ณจุดนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ